วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังนะคะเทลูกหมากพันเตี้ยนี้เป็นลูกหมากพันเตี้ยทั้งหมดเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งก็สามารถที่จะสั่งได้ค่ะลูกละ5 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะไม่มีขั้นต่ำนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อเราได้ค่ะนี่นะคะเป็นลูกหมากพันเตี้ยทั้งหมดนะคะสวยงามมากนี่จะให้ดู